สวัสดีครับคลิปนี้นำเสนอวิธีการถ่ายเทประจุไฟฟ้าจากแบตลิเธียมฟอสเฟตหรือ LFP ไปยังลิเธียมไอออนนะครับผมจะใช้วิธีการต่อพ่วงด้วยอุปกรณ์ตัวนี้ซึ่งเป็นตัวแปลงไฟจาก 14 โวลต์ไปเป็น 12.6 โวลต์เพื่อชาร์จลิเธียมไอออนนะครับอุปกรณ์ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ DC to DC ครับสามารถที่จะแปลงไฟจาก 8 ถึง 36 โวลต์มาเป็น 12.6 โวลต์ 10 แอมป์ได้เลยนะครับคุณสามารถที่จะเอามาต่อพ่วงกับโซลาร์เซลล์แบบนี้ก็ได้เขาเขียนไว้ในหน้าเว็บว่าสามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้แทนโซลาร์ชาร์เจอร์ได้เช่นเดียวกันแต่ผมมองว่าประสิทธิภาพคงสู้ไม่ได้นะครับซึ่งผมใช้โซลาร์ชาร์เจอร์แบบ MPPT เป็นยี่ห้อเซเรนนะครับตอนนี้ก็ประจุที่ถ่ายเทออกผ่านตัวโหลดนะครับมายังสายตัวนี้ซึ่งผ่านเข้ามายังตัวชาร์เจอร์หรืออะแดปเตอร์ตัวนี้แปลงออกมาผ่านไดโอดนะครับตัวนี้เป็นไดโอดเพื่อให้ไฟไหลทางเดียวเป็นไอเดียลไดโอดนะตัวนี้ผมพันเอาไว้นะครับแล้วก็ส่งไปยังแบตเตอรี่ที่อยู่ภายในนู่นนะครับที่เป็นสีฟ้านะครับตัวนี้เป็นลิเธียมไอออนซึ่งผมใช้ก่อนหน้านี้ผมตั้งใจจะเอาลิเธียมฟอสเฟตตัวใหญ่นะครับซึ่งเป็นตัวนี้นะครับเอาไปให้แบตเตอรี่สีฟ้าด้วยเพราะว่าผมต่อลิเธียมฟอสเฟตตรงนี้เนี่ยมายังสายใหญ่ตัวนี้กับโซลาร์ชาร์เจอร์หมายความว่าโซลาร์ชาร์เจอร์ชาร์จเข้ามายังแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับแล้วผมแปลงไปยังลิเธียมไอออนสีฟ้าด้านในนะครับจริงๆผมตั้งใจจะต่อพ่วงกันนั่นแหละแต่มันพ่วงกันไม่ได้มันเป็นแบตเตอรี่คนละชนิดโวลต์มันต่างกันผมก็เอามาใช้กับระบบด้านบนนะครับซึ่งด้านบนก็จะมาต่อพ่วงกับแบตเตอรี่ที่อยู่ใน G-Link ด้วยนะตัวนี้เป็น 30 แอมป์นะครับเข้าใจว่าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมเหมือนกันเพราะว่าสังเกตจากโวลต์แล้วมัน 12.6 นะครับซึ่งตรงนี้ก็มีระบบต่ำตัดเต็มต่อด้วยมีโวลต์เตจด้วยนะครับทำให้เราเห็นความเคลื่อนไหวครับสำหรับการใช้งานด้านบนผมต่อไปใช้กับกล้องนะครับตอนนี้กำลังถ่ายเทประจุอยู่นะครับสังเกตตัวเลขก็จะเป็น 6.19 ก็คือ6แอมป์เป็นการถ่ายเทประจุจากลิเธียมฟอสเฟต4ก้อนใหญ่ก้อนนี้นะครับผ่านตัวโซลาร์ชาร์เจอร์ผมไม่ได้ต่อตรงจริงๆควรจะต่อตรงนะเดี๋ยวคงปรับอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าการต่อแบบนี้แล้วไม่มีระบบกั้นอะไรเลยมันร้อนนะครับแล้วก็แบตเตอรี่มันอาจจะหมดได้ผมกำลังเดรนแบตเตอรี่อยู่ตอนนี้ขาเอาขาโหลดเนี่ยต่อไปยังตัวแปลงเพื่อไปยังลิเธียมไอออนนะครับสังเกตดูตัวเลขตอนนี้กำลังถ่ายเทประจุไปยังโหลดอยู่ตอนแรกเริ่มต้นที่10แอมป์เลยนะครับตอนนี้ใกล้จะเต็มแล้วเหลืออยู่6นะครับสังเกตดูแบตเตอรี่ด้านบนก็ค่อยๆเพิ่มเป็น 12.4 แล้วมันจะเต็มที่ 12.6 นะครับแล้วก็จ่ายไปเรื่อยๆตอนนี้ก็จ่ายออกที่ 6.14 แอมป์ตอนนี้สายไฟร้อนแล้วครับอุปกรณ์ตัวนี้อุ่นๆนะครับจริงๆอุปกรณ์ตัวนี้ควรจะอยู่ด้านนอกเดี๋ยวผมจะย้ายมาด้านนอกนะตอนแรกเอาไว้ในกล่องแล้วมันค่อนข้างอุ่นแล้วผมจะย้ายออกมาด้านนอกให้มันรับลมแล้วก็กันฝนด้วยตอนนี้ก็ขออนุญาตนำเสนอแบบนี้ไปก่อนนะครับอาจจะดูไม่ค่อยสวยแล้วก็ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ